สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกนะครับผมขนาดประมาณ4ลิตรนะครับผมเป็นแกลลอนใหญ่จะนำตัวนี้มาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากแกลลอนพลาสติกครับผมสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติก4ลิตรนะครับเป็นแกลลอนใส่เครื่องปรุงอาหารนะครับทีนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วตัวพลาสติกของแกลลอนค่อนข้างมีเนื้อหนาอยู่ครับจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในบ้านกันครับจากแกลลอนพลาสติกโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม